วันนี้ยายปุ๊กจะพาขับมอเตอร์ไซค์ห้างเที่ยวน้ำตกโป่งพระบาทตำบลบ้านดูค่ะเที่ยวคนเดียวไปเก๋ๆแบบคนเดียวค่ะตอนนี้ยายปุ๊กก็มาถึงหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติลำน้ำกกแห่งที่2โป่งพระบาทแล้วนะคะบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นสวยงามค่ะเหมาะแก่การมาพักผ่อนมาปิกนิกมากค่ะหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติลำน้ำกกแห่งนี้เราสามารถขออนุญาตมานอนแคมปิ้งนอนกลางเต็นท์พักแรมได้นะคะถึงน้ำตกแล้วค่ะโอ้ปีนี้น้ำน้อยค่ะปีนี้แห้งแล้งน้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะสวัสดีเจ้าพี่น้องปองป่ายมื้อนี้ยายปุ๊กพามาเที่ยวน้ำตกโป่งพระบาทค่ะยายปุ๊กแวะซื้อมาเซเว่นม่ารสผัดขี้เมาทะเลมาเที่ยวน้ำตกพกมานั่งพี่น้องใช้ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวคนเดียวแบบพี่น้องมาเที่ยวคนเดียวแบบเก๋ๆค่ะ เป็นผู้เฒ่าซิ่งค่ะมื้อนี้มาเที่ยวผู้เดียวค่ะว่าจะไปนั่งกินข้างล่างที่น้ำหลายๆค่ะพอดีมีน้องช่างภาพแบบเพิ่นมาถ่ายภาพไม่ถ่ายภาพมีนั่งแบบเพิ่นมาถ่ายภาพอยู่ข้างล่างก็เลยขึ้นมานั่งอยู่นี่ผู้เดียวค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสผัดขี้เมาทะเลที่น้ำตกโป่งพระบาทบ้านดูแสบอยู่ได้แหละค่ะพี่น้องปานพี่บาติงตองนะพี่น้องเนาะมาเที่ยวผู้เดียวขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวน้ำตกผู้เดียวกินมาอยู่ผู้เดียวแต่เจ้าสิว่ายายปลูกบ่าบ่ล่ะพี่น้องมานั่งเมาอยู่ผู้เดียวท่ามกลางโขดหินนี่ถ้าเจ้าสิว่ายายปลูกบ่าบ่เนาะบ่ากับบ่าเนาะพี่น้องเนาะบ่ากับบ่าซดน้ำอร่อยหมดถ้วยแล้วพี่น้องเมื่อยายปุ๊กเดินเที่ยวต่อไปค่ะ ก็ไม่ค่อยมีน้ำพอดียายปุ๊กก็เดินไปเจอพี่ๆพนักงานทำความสะอาดของอุทยาน
ก็บอกยายปุ๊กว่า ข้างบนเขาจะกั้นเขื่อน เอาไว้ทำน้ำประปาหมู่บ้านก็เลยทำให้น้ำน้อยค่ะ ปีนี้ น้ำที่น้ำตกก็เลยมีน้อย นี่ค่ะคือต้นมะหลอด ต้นมะหลอดที่ยายปุ๊กกินคราวที่แล้ว ต้นมะหลอดจะเป็นผลไม้ป่านะคะ จะขึ้นอยู่ในป่า เป็นต้นแบบนี้ค่ะ มื้อนี้ยายปุ๊กก็ขอลาทริปเที่ยวน้ำตกโป่งพระบาทบ้านดูไปก่อนเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายปุ๊กเด้อค่ะ เดี๋ยวยายปุ๊กจะพากินพาเที่ยวอีกค่ะมื้อนี้ยายปุ๊กขอสวัสดีค่ะบ๊ายบาย